สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเคยเห็นสิ่งนี้ไหมคะเราไม่รู้ว่าทุกคนจะรำคาญไหมแต่เรารำคาญมากพวกประเภทนี้พวกประเภทเอาคลิปมาหน้าด้านไม่ใส่เครดิตแถมยอดวิวสูงขึ้นหลักหมื่นหลักแสนคนถูกใจก็หลักหมื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไมนี่มันเป็นวิธีทำให้คลิปดังทางอ้อมผู้ติดตามหลักหมื่นแทบทุกช่องเลื่อนไปคลิปไหนก็เจอแต่แบบนี้เราสงสารคนที่ทำคลิปเองไม่ก๊อปคลิปคนอื่นทำ3-4 ชั่วโมงตัดต่อเองทำทุกอย่างแต่ได้มาแค่ไม่ถึง500ใจซึ่งมาบ่นแค่นี้และถ้าคลิปแบบนี้มีข้อดียังไงก็บอกเราด้วยค่ะขอบคุณที่รับชม